ไม่เคยมองเห็นครับก็เป็นเพลงที่มีโอกาสได้ทำกับค่าย Comet Records BKK ซึ่งเป็นค่ายเพลงอิเล็กทรอนิกส์เป็นค่ายเพลงอินดี้แนี้เป็นเพลงไทยป๊อปครับเป็นเพลงป๊อปฟังสบายๆแต่ก็จะมีกลิ่นอายของของ,ของอแนว R&B Soul ที่กิตเองก็ถนัดอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับจะมีเรื่องของซาวดที่เป็นอิเล็กทรอนิกส เข้ามานะก็จะทําให้เพลงมันดูแบบร่วมสมัยมากขึ้นครับคำว่าไม่เคยมองเห็นที่ว่านี่คือมันเป็นมันเป็นเล่าถึงอีกหนึ่งมุมที่เป็นความรักที่อาจจะจบลงด้วยอะแรกก็ตามนะแต่ก็เราก็เหมือนยังมีความรู้สึกดีๆให้ให้คนคนนั้นอยู่ก็อยากให้เธอรู้ว่าสุดท้ายก็ ยังมีฉันอยู่ไม่ว่าเธอจะทําอะไรในอนาคตขอให้เธอมีความสุขไม่ว่าในบางครั้งเนี่ยเธออาจจะไม่เคยมองเห็นเลยก็ตามแค่คาดหวังว่ามีคนได้ยินเพลงเราแล้วก็ชอบอะไรเงี้ยเราก็เราก็แฮปปี้มากแล้วเพลงนี้ปล่อยแล้วครับปล่อยออกมาลงใน YouTube เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีให้ได้ดาวน์โหลดกันแล้วด้วยไม่ว่าจะเป็นแบบใน Apple Music i t u นะฮะไอทูนแล้วก็ทางฟังใจก็ฟังได้แล้วก็มีที่ s p อ t i f y ก็สามารถแบบฟังได้เช่นเดียวกันครับ